ร้อนลวงข่าวลึกสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในช่วงนี้นะคะถือว่าวิกฤตแล้ววิกฤตอีกละค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากที่น้ำปิงก้อนใหญ่นะคะได้ไหลลงมาจากเชียงใหม่ค่ะจนมาถึงเขื่อนภูมิพลแล้วนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เองก็มีน้ำไหลเข้ามามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะถึง289ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะปัจจุบันระดับน้ำเขื่อนภูมิพลอยู่ที่ 97.58% หรือความจุ 13,137 ล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นเขื่อนภูมิพลต้องเปิดประตูระบายน้ำล้นทั้ง2บานทำให้มีน้ำไหลลงสู่แม่น้ำปิงเพิ่มจากปกติ60ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น100ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและน้ำจากแม่น้ำวังที่ไหลมาสมทบใต้เขื่อนในลำน้ำปิงอำเภอบ้านตากอีกวันละ58ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้มีน้ำไหลสู่ลุ่มเจ้าพระยา158ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงสูงถึงวินาทีละ 1,833 ลูกบาศก์เมตรทั้งที่ตามสถิติสามารถรับได้แค่ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นขณะที่เขื่อนขนาดใหญ่ในพื้นที่ตอนบนของประเทศก็วิกฤตไม่แพ้กันเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำร้อยละ 99.16 เขื่อนแควน้อยมีปริมาณน้ำร้อยละ 96 และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำร้อยละ 138 ปริมาณน้ำไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์ 4,524 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเขื่อนเจ้าพระยาปริมาณน้ำไหลผ่าน 3,578 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและปริมาณน้ำไหลผ่านอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 3,441 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้10จังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำได้แก่อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีปทุมธานีและนนทบุรีได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำล้นตลิ่งที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนายชลิตดำรงศักดิ์อธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่าปริมาณน้ำจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ที่ระบายเพิ่มขึ้นจะมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ประมาณวันที่ 8 ตุลาคมปริมาณน้ำไหลผ่านจะเพิ่มสูงกว่าปัจจุบันที่อยู่ในระดับ 4,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและน้ำก้อนดังกล่าวจะมาถึงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงวันที่ 11 ตุลาคมก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมหานครซึ่งจะตรงกับช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงกรมชลประทานได้หารือกับทางกรุงเทพมหานครเพื่อให้ช่วยรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครในฝั่งตะวันออกทั้งคลองและอุโมงค์ไปออกทะเลเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่3จังหวัดคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีและนนทบุรีซึ่งกรุงเทพมหานครได้รับไปพิจารณาก่อนเพราะหากฝนตกในพื้นที่จะส่งผลให้น้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในได้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความเว็บไซต์ Facebook เกี่ยวกับนโยบายเชิงปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอุทกภัย9มาตรการมาตรการที่ 1 ต้องเร่งระบายน้ำท่วมออกทะเลให้หมดโดยเร็วที่สุดมาตรการที่ 2 ต้องใช้แรงดันเรือหรือเครื่องในการดันน้ำให้หมดโดยฉับไวมาตรการที่ 3 ใช้การบริหารทางเทคนิคด้วยการวัดผลได้อย่างมีประสิทธิภาพมาตรการที่ 4การช่วยเหลือราษฎรโดยเพิ่มบทบาทให้กองทัพทุกเหล่าทัพมาช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาอุทกภัยให้มากยิ่งขึ้นมาตรการที่ 5การให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนทุกคนมีความรักความสามัคคีสามารถนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีมาตรการที่ 6การรักษาเขตตัวเมืองด้วยการตรวจติดตามสภาพคันกั้นน้ำที่ทำจากดินให้มีสภาพแข็งแรงหากมีสภาพเก่าหรือชำรุดต้องติดตามแก้ไขให้อยู่ในสภาพคงทนสามารถเป็นคันกั้นน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมาตรการที่ 7 กรมชลประทานปฏิบัติการขุดลอกคันกั้นน้ำอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมมาตรการดันน้ำลงทะเลอย่างฉับพลันทันทีมาตรการที่ 8 การริเริ่มโครงการประชาอาสา
โดยให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันใช้เรือของตนเองที่มีอยู่ในการดันน้ำลงทะเลโดยภาครัฐรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำมันเรือมาตรการที่ 9 ให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำเมื่อเกิดปัญหาอุทกภัยโดยจังหวัดตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดและมีพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนของชุมชนและตัวแทนส่วนราชการระดับท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทร่วมกันในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดผลทางปฏิบัติทันทีนายปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวถึงโครงการประชาอาสาว่ารัฐบาลและนายกรัฐมนตรีได้พยายามอย่างสุดชีวิตแล้วแต่เราไม่รู้ว่าจะไปห้ามฝนได้อย่างไรดังนั้นขณะนี้คนไทยต้องช่วยกันรักษาชีวิตและทรัพย์สินส่วนรวมโดยคนบ้านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและมีเรือเป็นของตนเองให้ช่วยผูกเรือไว้ให้แน่นและเดินเครื่องโดยหันหัวเรือไปทางทิศเหนือและหางเรือไปทางทิศใต้เพื่อช่วยกันดันน้ำออกจากแม่น้ำลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดซึ่งต้องเร่งดำเนินการภายใน10วันในช่วงน้ำลดก่อนที่น้ำทะเลจะหนุนสูงอีกครั้งในวันที่ 17-18 ตุลาคมนี้ทั้งนี้รัฐบาลได้ประชุมเตรียมมาตรการรองรับสำหรับกรณีที่อาจจะมีพายุอีก4ลูกที่คาดว่าจะพัดผ่านประเทศไทยด้วยสัญญาณของสถานการณ์ยิ่งกว่าวิกฤตนี้จะไม่บรรเทาเบาบางลงง่ายๆเมื่อดร.รอยนต์จิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรเปิดเผยว่านอกจากพายุนานแกยังมีพายุลูกใหม่ซึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อจะเข้ามาอีก1ลูกในช่วงวันที่ 11-12 ตุลาคมนี้ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมจะยาวไปถึงสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนไม่เพียงเท่านั้นนายธนวัฒน์ จารุพงศกุลหัวหน้าหน่วยศึกษาพิบัติภัยและข้อสนเทศเชิงพื้นที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่าจากการศึกษาพบว่าสภาพอากาศในไทยมีอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และความชื้นมากผิดปกติประกอบกับอยู่ในช่วงของปรากฏการณ์ลานิญญาทำให้เกิดร่องความกดอากาศต่ำและมรสุมจำนวนมากและส่งผลให้เกิดอุทกภัยอย่างหนักและเกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจากการศึกษาความชื้นและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วพบว่ามีสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับเมื่อครั้งเกิดมหาวิบัติภัยตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปีพ.ศ. 2505พายุเกเมื่อพ.ศ. 2532และน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งร้ายแรงเมื่อพ.ศ. 2543เป็นอย่างมากซึ่งเมื่อนำปรากฏการณ์ลานีญาอุณหภูมิน้ำในทะเลจีนใต้ความชื้นและลมมรสุมมาวิเคราะห์จะพบว่าทั้งหมดเอื้อให้เกิดพายุขนาดใหญ่อย่างเต็มที่เหลือเพียงแต่ยังไม่ก่อตัวเท่านั้นจึงขอเตือนว่าในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมซึ่งจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนฤดูกาลจะทำให้ลมมรสุมเกิดความแปรปรวนและในช่วงนี้นับว่าอยู่ในภาวะที่อันตรายเสี่ยงต่อการเกิดมหาพิบัติภัยเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งละค่ะสำหรับแนวโน้มของสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็วิกฤตจากภัยธรรมชาติที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆนะคะซึ่งเราก็คงจะต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะช่วงต่อไปจัดเต็มขวัญชัยท้าชนแดงล้มเจ้าชี้ชัดเป็นพวกบิดเบือนหลอกใช้มวลชน